จากข้าวเปลือกไปสู่ข้าวสวยที่เราหุงกินกันผ่านขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พาไปดูครับโดยตอนนี้เราอยู่กับชื่อทวินครับล้อพูนผลเป็นเจ้าของโรงสี CEO ครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย อันนี้อยู่ที่โรงสีข้าวจังหวัดนครสวรรค์ครับชื่อโรงสีล้อพูนผลครับ ผมเห็นตรงนี้รถ6 ล้อเพียบเลยครับ ตอนนี้เป็นเดือนพฤศจิกาเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวครับก็คือชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวในบริเวณแถวๆนี้ครับแล้วก็มาขายที่โรงสีครับ อ๋อแสดงว่าข้าวมันมีฤดูของมันด้วยใช่ไหมครับใช่ครับตอนนี้เป็นเดือนพฤศจิกาเป็นนาปีครับชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวนาปีครับ คำว่านาปีหมายความว่า1 ปีมีครั้งหนึ่ง ใช่1 ปีมี 1 ครั้งครับก็คือมันจะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาครับเป็นนาปีตามฤดูกาลครับก็จะได้รับน้ำฝนจากเดือนพฤษภามิถุนาแล้วจะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ถ้าเป็นนาปังคือแสดงว่าไล่ยิงกันในนาแล้ว ปังกะละมังซักผ้าอะไรวะเนี่ยแต่ถ้าเป็นนาปังจะมาจากพี่โจ โพดสเลนาปัง โคตรนาปังโคตรแก่แล้วเรามีปลูกเองไหมครับ ผมไม่ได้ปลูกเองครับ ไม่ปลูกเลยรับอย่างเดียว ใช่ครับก็รับซื้อแล้วก็แปรรูปเป็นข้าวสารครับ อย่างนี้เรารับมาจากที่จังหวัดอะไรบ้างอ่ะ ก็ส่วนมากจะรับชาวนาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับแล้วก็มีจังหวัดใกล้เคียงถ้าเกิดข้าวหอมมะลิจะเป็นอีสานด้วยครับ วันหนึ่งนี่มีรถอย่างนี้มากี่คันครับเนี่ย ช่วงนี้ก็มีประมาณ500ถึง800คันครับต่อวัน บอกก่อนนี่ไม่ใช่รถพร็อพนะนี่มากันจริงๆ มาจริง ทั้ง6 ล้อแล้วมีขอโทษนะมีเหมือนรถแท็กเตอร์มาด้วยเห็นป่ะ ใช่ รถแท็ ค ก รับ เตอร์แปลว่าใกล้ๆถูกไหม ใช่ครับ น่าจะไม่ไกลมาก ใช่ครับ ทีนี้พอเรารับข้าวมาจากหลายๆที่ที่เราไม่ได้ปลูกเอง เราควบคุมคุณภาพยังไงอะครับ ก็ส่วนมากก็จะดูคุณภาพคือ1ตรวจความชื้น2ก็คือดูทางสายพันธุ์ข้าวว่าพันธุ์ข้าวชนิดเดียวกันไหมอย่างชาวนาที่เก็บเกี่ยวข้าวมานะครับเขาจะมีความชื้นที่ค่อนข้างสูง เราก็เลยต้องไปอบข้าวให้มันเป็นความชื้นที่ต่ำลง แล้วสะดวกกับการเก็บข้าวอะครับ ขั้นตอนนี้คืออะไรอะครับ ขั้นตอนนี้ในการสุ่มเก็บตัวอย่างข้าวครับก็คือเราจะสุ่มในกระบะรถนะครับแล้วก็จะดูดมาแล้วจะเก็บตัวอย่างข้าว คือเราก็จะจิ้มตรงไหนก็ไม่รู้ ใช่ จิ้ม ค ห รับ ลายๆจุดด้วยไหม ใช่ ฮะ เราสุ่มถ้าเกิดว่าคันเป็น6 ล้อเนี่ยเราจะจิ้มแค่จุดเดียว ถ้าเกิดว่าเป็น10 ล้อขึ้นไปจะจิ้ม2 จุดครับ มาเป็นข้าวเปลือกอยู่เลยนะครับที่เห็นกันอยู่ขอถามหน่อยครับว่าคุณภาพที่ดีที่สุดกับคุณภาพที่แย่ที่สุดราคามันต่างกันเยอะไหมครับเป็น รา เปอร์เซ็น คา ต์ ก็ต่างกันครับขึ้นอยู่กับความชื้นนะครับถ้าเกิดว่าความชื้นสูงก็จะมีน้ำค่อนข้างมาก เราก็ต้องอบให้แห้งราคาก็จะถูกลงครับอย่างตอนนี้เราซื้อราคาตั้งแต่ 12,000 บาทถึง 12,800 บาทครับอย่างความชื้นที่ชาวนาเก็บเกี่ยวมานะครับจะมีความชื้นอยู่ที่ประมาณ 25 ถึงความชื้น 30 แล้วเราจะอบให้ความชื้นลดลงเหลือ 14% ทำไมเราต้องอบให้เหลือแค่ 14%ด้วยครับ เพราะว่ามันจะสะดวกในการเก็บรักษาข้าวครับถ้าเกิดความชื้นมันสูงนะครับมันเก็บได้ประมาณสัก 1-2 วันอย่างเงี้ยครับข้าวจากสีขาวที่เราทานจะเป็นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยครับอันนี้เราต้องอบให้แห้งมันถึงจะเป็นเม็ดสีขาวใสตลอดเวลา การสุ่มตรวจตรงเนี้ยครับ เราจะรีเจ็คก็ต่อเมื่อเราเจออะไรอะครับ คืออันนี้เราจะสุ่มตรวจเสร็จแล้วเราจะเข้าไปในห้องตัวอย่างนะครับเพื่อให้ชาวนาเข้าไปแล้วก็ตกลงราคาข้าวครับว่าราคาเนี้ยเราก็วัดความชื้นว่าราคานี้คุณภาพแบบนี้จะซื้อราคาเท่าไหร่ จากตอนแรกที่เขาเอารถมาสุ่ม ครับผม ตรวจอย่างเงี้ยฮะเขาต้องรอประมาณกี่นาทีฮะกว่าเขาจะรู้ผลหรือว่าได้เงินกลับบ้าน ในโปรเซสทั้งหมดประมาณ10 นาทีครับไม่เกินนี้ครับ เร็วเหมือนกันนะ ใช่ครับ เพราะผมคิดว่าจะมาเป็นชั่วโมงเพราะว่ามันต้องไปตรวจเรื่อยๆไง แล้วห้องที่นั่งรอเนี่ยเหมือนธนาคารนะ เหมือนแมเนเจอร์มาเก็บเช็คอะนั่งรออะแล้ว เอ้ยผมเห็นว่ามีบัตรประชาชนวางไว้บนข้าวด้วยเหรอ ใช่ครับก็คือว่าเนื่องจากข้าวเราครับมีการซื้อหลายคันชาวนาจำนวนมาก เราก็เลยต้องให้ว่าข้าวหนึ่งตัวอย่างเนี่ยให้ใช้บัตรประชาชนชาวนาวางไว้ในกระป๋องตัวอย่างข้าวครับกันสลับกันแล้วก็มีทะเบียนรถนะครับว่าคนนี้จะเป็นเจ้าของตัวอย่างข้าวนี้แน่นอน อยากรู้จะถามว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราดูด้วยตาเปล่าเราดูออกไหมว่าคุณภาพนี้ดีไม่ดียังไงอะฮะ อ๋อเราดูออกครับถ้า อย่างเงี้ยอย่างนี้คือข้าวอะไรครับ อันนี้คือจะเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิอะครับเม็ดมันจะสีเหลืองนวลๆแล้วก็ข้างหลังมันจะโค้งตัวปลายมันจะงอนๆอย่าง เหมื เงี้ อน ยครับ กล้วยอย่างนี้เหรอครับเหมือนกล้วย ใช่ครับ ถ้าสีอย่างนี้หางอนๆหอมมะลิ ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะครับ ถ้าเกิดพันธุ์อื่นมันจะตรงและสีจะเข้มกว่า ถ้าเสาให้ ก็จะเม็ดจะตรงๆยาวๆแต่สีมันจะเข้มครับ แล้วอาทิตย์ให้อะฮะเป็นไงบ้าง อาทิตย์ให้ก็ร้อนนะครับ หลักๆข้าวที่เขามาส่งเรามีกี่สายพันธุ์ครับ ช่วงนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิประมาณ 90%เลยครับจะเป็นข้าวหอมมะลิเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นนาดินทราย ก็จะเก็บเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิแล้วก็มันเป็นข้าวนาปีหอมมะลิจะเป็นข้าวไวแสงนะครับคือจะปลูกช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็จะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกาอย่างเงี้ยครับแล้วมีข้าวขาวครับ ข้าวขาว ใช่ครับข้าวขาวคือข้าวเหมือนข้าวเสาให้ ตัวนี้เขาทำอะไรกันอยู่อะ อ๋อหลังจากการสุ่มวัดตัวอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะเอาตัวอย่างข้าวมาตรงที่นี้ก็จะตกลงราคาข้าวกับทาง QC ครับผมคือเราจะมีการวัดความชื้นแล้วก็ดูคุณภาพข้าว แล้วก็ตรวจสายพันธุ์ข้าวว่าสายพันธุ์ข้าวอะไรบ้าง คุณภาพแล้วก็สายพันธุ์ ใช่ครับ ผมไปยืนดูการให้ราคามาน่าสนใจมาก คือเฮียหกเนี่ยเขาจะพูดว่าเฮ้ยบ้านคุณเนี่ยเกี่ยวมาจากเขตไหน เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ข้าวสวยไหมบางคนก็แบบโอ้ยข้าวเขตนี้อาจจะไม่ดีนะครับผมให้ได้ราคาเท่านี้โอ้เขตนี้สวยมากชม
ชมเลยแบบโหนี่คุณเก็บเกี่ยวจังหวะดีมากเลย ความชื้นสวยมากนะครับให้ราคาเยอะ ผมแบบฮะดูรู้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็ตามความชำนาญครับ เพราะว่าตัวเฮียเขาก็อยู่นี่มา 20 ปีแล้วครับ แล้วก็ตรวจดูข้าวทุกๆวัน ก็เป็น QC ก็มีวัดความชื้นด้วย แล้วอย่างตรงเนี้ยเราดูด้วยอย่างนี้ปุ๊บเราแบ่งเกรดแล้วได้ไหมว่าอันนี้คือแบบดีมากแบบเราต้องไปอยู่อีกเทียร์นึงอันนี้อยู่กลางๆนะเดี๋ยวฉันแยกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะมีพวกสิ่งเจือปนนะครับ พวกฟางข้าว พวกเขาเรียกขี้รีบอย่างเงี้ยครับ ที่มันมีสิ่งเจือปน อันนี้เราก็ต้องหักสิ่งเจือปนออก ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวที่เขาเกี่ยวแบบเอี่ยมๆเลย มีแต่เมล็ดข้าวล้วนๆเราก็ให้ราคาสูงได้แล้วนี้พอเวลาเขาดูก็จะดูพันธุ์ข้าวด้วยครับว่าพันธุ์ข้าวเนี่ยพันธุ์ข้าวถูกต้องไหม อย่างฤดูเนี้ยจะเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิ ก็จะดูว่าเนี้ยที่เขามาขายเนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิไหมถูกต้องไหม อย่างที่สองก็คือเรื่องความชื้นนะครับเขาก็จะมีเครื่องวัดความชื้นอย่างตัวเนี้ยครับ จะเป็นตัวเนี้ยครับได้รับรองจากช่างตวงวัดเนี่ยครับ ก็จะมาใช้เครื่องเนี้ยวัดข้าวตรงเนี้ยครับว่าความชื้นออกมาเท่าไหร่ แล้วเราก็ให้ราคาตามคุณภาพและความชื้น ไอ้สติ๊กเกอร์เมื่อกี้ก็คือเหมือนมีทางราชการเขามาตรวจว่าเครื่องนี้เที่ยงตรงทุกๆปี ใช่ครับเขาจะมาตรวจทุกๆปีครับ ตัวนี้ก็ออกโดยราชการทั้งหมดเลย ว้าว ขอโทษนะครับ แล้วพอตกลงจะซื้อจะขายกันแล้วเรียบร้อย ได้เงินยังไงเมื่อไหร่ ก็เวลานั้นชาวนาก็จะเอาใบที่ตีราคาเรียบร้อยแล้วครับมาลงทะเบียนตรงเนี้ยครับใช้บัตรประชาชนเสียบเข้าไป แล้วก็ได้ตัวบาร์โค้ดขึ้นมา แล้วก็เอาบัตรประชาชนกับบาร์โค้ดนะครับให้รถขึ้นช่างพอไปชั่งน้ำหนักเป็นน้ำหนักรถหนักพอไปลงที่ลงอกแล้วก็กลับมาชั่งรถเบาก็ได้เป็นน้ำหนักสุทธิเรียบร้อยแล้วแล้วพอได้ใบชั่งมาเสร็จปุ๊บก็เข้าไปที่ห้องนั้นแล้วก็ไปยื่นตั๋วรับเงินได้เลยครับของเรามีวิธีการโอนเงินเป็นโอนเข้าแบงก์ธนาคารได้เลย เพื่อความปลอดภัยของชาวนา ถ้าเกิดคนไหนอยากได้เงินสดเราก็จ่ายเงินสดให้ชาวนาได้เลยครับ 6 ล้ออย่างคันหนึ่งเนี่ยหนักประมาณข้าวกิโล ประมาณอยู่ที่ 6-10 ตันนะครับ เยอะนะ เขาเป็นแสนนะ ใช่ครับใบช่างใบหนึงก็เป็นแสนนะครับ ใช่ ครับผมที่เนี่ยครับเป็นที่ที่อยู่มานานประมาณ 20 ปี แล้วชาวนาก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิโลที่เที่ยงตรงแม่นยำแล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับซื้อชาวนาในราคาเป็นธรรมแล้วก็ราคาสูงกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยครับชาวนาก็จะรู้ว่าถ้าเกิดมาขายที่เนี่ยต้องเอาข้าวคุณภาพดีมาขาย แล้วจะได้ราคาดีกว่าที่อื่น ก็ทำให้ชาวนามาขายก็เป็นที่นิยมเขาก็ส่วนมากจะมีมาขายที่นี่จำนวนมากครับอันนี้เป็นโลอบข้าวครับก็คือว่าเราซื้อข้าวจากชาวนาเป็นข้าวที่มีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ 25% ถึง 30% แล้วเราจะมาอบลดอุณหภูมิมาใช้อุณหภูมิความร้อนแล้วก็จนเหลืออยู่ที่ 14% อันนี้ครับเรามีทั้งหมด10แท่งนะครับพี่1แท่งเนี่ยจะอบได้อยู่ที่60ตันนะครับพี่แล้วก็ทั้งหมดเรามี10แท่งก็มีทั้งหมดได้อยู่ที่600ตันแต่ละกองมันไม่เหมือนกันเหรอครับ คือเราแยกประเภทอย่างตรงนี้ครับเป็นเลข1 2 3 4ตัวนี้จะเป็นข้าวสดจากชาวนาก็จะมาดั้มใส่เขาเรียกว่าบ่อไว้สำหรับดึงข้าวขึ้นไปอบในแท่งตรงนั้นนะครับถ้าเกิดพี่เห็นตัวนี้ครับเลข4ครับมันจะมีเหมือนหลุมออกไปเนี่ยแสดงว่าข้าวมันดูดขึ้นไปเข้าไปในอบแล้วครับก็คือมันจะดูดไปแล้วก็จะผ่านเครื่องทำความสะอาดร่อนฟางท่อนออกร่อนพวกเม็ดเสียเม็ดรีบออกพวกดูดพวกสิ่งเจือปนที่มันไม่มีเม็ดข้าวนะครับดูดออกไปแล้วก็เหลือเม็ดข้าวเดียวที่เข้าไปอบ ทีนี้เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 คุณภาพข้าวมันต่างกันไหมฮะ อ๋อ มันเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย แต่เราจะแค่เอาไว้ว่าสมมุติว่าเบอร์ 1เนี่ยข้าวมันจะเป็นล็อตของเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะทำไฟโฟของมัน แล้วกองนี้อะครับ กองนี้จะเป็นแกบครับพี่แกบเป็นเชื้อเพลิงให้กับการอบข้าวเนี่ยครับคือเราใช้พลังงานความร้อนจากแกบเราสีขึ้นมาเองแล้วก็จะมีแกบใช่ไหมครับก็เอาแกบตัวเนี้ยมาเป็นพลังงานความร้อนครับก็เหมือนพวกเซอร์คูล่าเราใช้ก็คือเราไม่ใช้น้ำมันเราจะใช้แกบของเราเอง ไอ้แท่งๆเนี่ยครับข้างในมันทำงานยังไงบ้างอะครับ ข้าวมันจะขึ้นไปตั้งแต่ข้างบนนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างครับแล้วก็จะมีความร้อนจากเตาครับดูดเข้ามาแล้วพอดูดเข้ามาแล้วข้างในครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมข้าวจะอยู่ด้านนอกครับแล้วก็ข้างในสามเหลี่ยมจะเป็นลมร้อนนะครับให้ข้าวกับลมร้อนเจอกันแล้วก็จะดูดความชื้นออกไปเพื่อลดความชื้นของข้าวลงไปได้ เฮียหนูครับเบอร์ 4 อันนู้นคืออะไรครับ อันนี้จะเป็นข้าวที่เราอบแห้งเรียบร้อยแล้วครับพี่แล้วเราก็จะเก็บเข้าไปในโกดังเป็นยุ้งๆครับแล้วเราก็จะแยกเป็นพันธุ์ข้าว มันสูงแบบสูงประมาณตึก3ชั้น4ชั้นนะ ค ค รั รั บบ ใช่ครับก็ข้าวตัวห้องหนึ่งเนะครับจะเก็บได้ประมาณสัก 3,000 ตันครับ นี่คือสิ่งที่จะจัดการออกไป ใช่ครับก็คือจะมีตัวฟางท่อนกับมีใบไม้ พวกสิ่งเจือปนเนี่ยครับเราก็จะมีร่อนทำความสะอาดแล้วก็เอาพวกนี้ออกไปก่อนการอบข้าวอย่างเงี้ยครับคือเวลาเก็บเกี่ยวชาวนาเขาก็เก็บแบบมันจะมีฟางท่อนบ้างอะไรบ้างผสมกันไป อย่างเงี้ยครับคือข้าวมันจะชื้นมากพี่ลองจับดูก็ได้ครับ
อ๋อสีต่างเลยเหมือนโดนน้ำมาเยอะ เพราะงั้นโดนน้ำมาเยอะก็จะได้ราคาที่ถูกลง แต่ถ้าเกิดว่าสีเหลืองๆเนี่ยข้าวมันความชื้นมันจะน้อยกว่า มันก็เลยได้ราคาสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าข้าวมันความชื้นน้อย คือจริงๆ ตรงนี้ชาวนาก็จะได้น้ำหนักไป เพราะว่าความชื้นมันมากสมมติว่าอยู่ที่ความชื้น 30% ใช่ไหมครับเวลาแห้งไปแล้วที่เป็นข้าวที่แห้งอะมันอยู่ที่ 70% ก็คือน้ำมันระเหยออกไปข้างนอก ชาวนาก็จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปสมมติว่าข้าวคันหนึ่งเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่10 ตัน แล้วพอเวลานั้นความชื้นอยู่ที่ 30 น้ำหนักมันจะมากขึ้นนะครับอันนี้ครับจะเป็นเครื่องทำความสะอาดข้าว ผมแปลกใจอย่างหนึ่งเห็นว่ามีความร้อนที่แตกต่างกันทำไมมันถึงแตกต่างกันนะ คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความชื้นครับคือของเราเนี่ยจะอบหมุนวนในตัวเองจนแห้งลงอบอะครับมี2แบบที่ 1 คือไหลผ่านก็คือไหลตัวที่ 1 ตัวที่ 2 3 4 5 จนออกไป แต่ของผมอะจะเป็นหมุนวนในตัวเองก็คือว่าข้าวใส่ชุดเนี้ยครับทั้งหมด60 ตันก็คือจะวนจนแห้งจะมีความชื้นตั้งแต่ 30 แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเหลือ 27 26 25 จนเหลือ 14 แค่ชุดเดียว แล้วเราก็จะลดอุณหภูมิตามความชื้นของข้าวครับถ้าเกิดว่าข้าวเนี่ยมีความชื้นค่อนข้างสูงประมาณสัก30 ถึง 25 เนี่ยเราจะใช้ความร้อนอยู่ที่ 120 องศาอย่างตัวเนี้ยครับถ้าเกิดความชื้นที่ต่ำกว่า 25% เนี่ยเราก็จะใช้อุณหภูมิที่แตกต่างกันให้ลดลงมา ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีของบ้านเรา อันนี้ถือว่าทันสมัยแล้วบ้านตัวนี้ การอบข้าวของประเทศไทยเนี่ยเป็นเครื่องอบที่ทันสมัยที่สุดนะครับเพราะสามารถสู้กับได้ทุกประเทศทั่วโลกแล้วเราก็มีเทคโนโลยีกระบวนการอบข้าวพวกนี้เป็นระบบออโตเมชันนะครับทางของบริษัทล้อพูนผลเองเนี่ยครับก็มีเทคโนโลยีแล้วนวัตกรรมที่ทำให้ข้าวแต่ละถุงออกมาได้มีคุณภาพได้เป็นมาตรฐาน เทคโนโลยีเหล่านี้ครับคือเป็นคนไทยเองหรือเปล่าครับที่เป็นคนคิดพัฒนาขึ้นมาหรือเราต้องอิมพอร์ตเครื่องจักรครับ ถ้าเกิดโรงอบข้าวเนี่ยครับก็จะเป็นเทคโนโลยีของคนไทยที่ทำขึ้นเอง แล้วก็แบรนด์เนี้ยที่ใช้เนี่ยครับประมาณ 70-80% ทุกโรงสีทั่วประเทศไทยใช้อยู่ครับ ว้าว เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัย ทีนี้สมัยก่อนทำยังไงก่อนมีแบบนี้ สมัยก่อนเนี่ยใช้แสงแดดนะครับอันนี้มันมีปัญหาคือ 1 คือการตากข้าวเนี่ยมันตากได้ปริมาณน้อย 2 ก็คือคุณภาพยิวต่างๆ ก็ไม่สู้เท่ากับระบบพวกออโตเมชันพวกนี้ครับสุดท้ายคือบางครั้งเรื่องฝนตกมากอะไรบ้างเนี่ยคุณภาพมันก็จะเสียหายแล้วก็ประสิทธิภาพก็จะไม่ได้แต่ถ้าเกิดใช้โรงอบแบบเนี้ยคุณภาพเนี่ยจะฝนตกจะอะไรเงี้ยก็สามารถ ได้ข้าวที่ความชื้นเท่ากัน ใช่ครับคุณภาพมันจะดียิวก็จะมากขึ้นครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนตากข้าวไว้ที่แดดอย่างเงี้ยกี่วันครับก่อนจะสามารถใช้ ก็ ได้ ต้องใช้ประมาณ 2-3 วันครับ เกิดตากไปแล้ว2 วันครึ่งฝนตก ก็ต้องตากใหม่แล้วก็ทำให้เปอร์เซ็นต์การแตกหักมากขึ้นด้วยครับคือถ้าเกิดตากแล้วมันจะกำลังใกล้ๆจะแห้งเนี่ยครับแล้วถ้าเกิดฝนตกช้าเนี่ยก็คือข้าวมันจะเม็ดหักมากขึ้น คุณภาพก็จะลดน้อยลง หลังจากที่เราอบข้าวแห้งเรียบร้อยแล้วครับความชื้นอยู่ที่ 14% เรียบร้อยเราจะเก็บเข้ามาในถังไซโลแบบนี้ครับก็คือเรามีทั้งหมด60 ถังทั้งหมดเก็บได้อยู่ที่ประมาณ 60,000 ตันที่เป็นข้าวเปลือก อันนี้มันเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับ เราเป็นโรงสีข้าวที่ทำข้าวบริโภคภายในเป็นส่วนมาก แล้วเราก็จะเก็บไว้ประมาณ 1 ปีครับคือเนื่องจากเราทำข้าวหลายชนิด แล้วก็ให้เหมาะสมกับลูกค้าที่ทานก็คือเราทำตั้งแต่ข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวพื้นนุ่มข้าวหอมไทย แล้วก็เป็นข้าวเสาให้ข้าวแข็งอายุประมาณ6 เดือนขึ้นไปนะครับคือเราทำหลากหลาย เราก็เลยแบ่งข้าวเป็นทั้งหมด60 ถัง เพื่อแยกตัวของพันธุ์ข้าว แล้วก็ข้างในถังนะครับก็จะมีอุณหภูมิวัดตั้งแต่ข้างล่างตรงกลางแล้วก็ข้างบนนะครับก็จะวัดเป็นแบบเรียลไทม์เลยครับว่าอุณหภูมิแต่ละถังทั้งหมด60 ถังเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ในแต่ละถังถ้าเกิดความร้อนในถังข้าวที่มีข้าวอยู่ครับอุณหภูมิเกิน30 องศาเราก็ต้องใช้เครื่องตัวสีเหลืองเนี่ยครับนำเข้าเครื่องตัวนี้มาจากเยอรมันนะครับแล้วก็เป่าลมเย็น ที่เป่าตรงนี้อยู่ใช่ไหม ใช่ครับก็คือเราเป่าเหมือนเราเอาข้าวเนี่ยอยู่ในตู้เย็นนะครับเพราะเราเป่าใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศาเพื่อรักษาคุณภาพของข้าวนะครับคือเราเป่า 16 ตรงเนี้ยแต่ข้างในมันจะอยู่ประมาณ 20 ถึง 25 เพราะไม่เฉลี่ยกับอุณหภูมิที่อยู่ข้างใน ที่อยู่ข้างในถ้าเกิดอุณหภูมิเกิน 30 องศาเราก็ต้องใช้เครื่องนี้เป่าเพิ่มเติม เดี๋ยวนะครับแล้วไอ้บันไดที่ปีนขึ้นไปทำอะไรกันนะครับ อย่างถังตัวสีน้ำเงินเนะครับก็คือว่าข้าวตัวไหนที่คุณภาพเกิน 12 เดือนแล้วเราสามารถที่จะเอาไปสีแปรรูปเป็นข้าวสารนะครับพอดีเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องเทคโนโลยีค่อนข้างทันสมัยครับจะเป็นคอนโทรลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับก็คือเราจะกดเลยว่าเราจะใช้ข้าวในถังที่ 25 ก็กดเปิดว่าถัง 25 แล้วก็สายพานพวกนี้จะออโต้ลำเลียงขึ้นมาเข้าถังสีฟ้าตัวนี้ทั้งหมดเลยครับ ไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่อะมันเหมือนแฟลตยักษ์ใหญ่ ครับใช่ ๆซึ่ง ครับ ถ้าเกิดคุณจะเข้าไปเอาอะไรตรงกลางมันเป็นไปไม่ได้ มันจะยาก ดังนั้นเลยต้องมีไอ้ระบบที่จะลำเลียงเข้าออกจากไอ้เครื่องนี้นี่แหละ ใช่ครับ ถูกไหม ใช่ ฮะ ครับเราเขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ใช้คอนโทรลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ขึ้นมาครับ คือตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยมาเป็นรุ่นเราอะครับ
เทคโนโลยีมันดีมากขึ้นทีเนี้ยปริมาณที่เราสามารถทำโดยต่อปีขึ้นอ่ะมันเยอะขึ้นไหมครับแล้วก็ควบคุมต้นทุนเราได้เยอะขึ้นไหมครับ ปกติเนี่ยครับสมัยรุ่นพ่อแม่เขาทำขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็จะใช้ความรู้สึกแล้วก็ค่าประมาณการของต้นทุน ที่ผมมาช่วยทำเนี่ยผมก็ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นระบบออโตเมชันมากขึ้น แล้วก็ใช้การคำนวณด้วยใช้ระบบ ERP ครับมาใช้แล้วก็การคำนวณต้นทุนทุกๆ1กิโลเลยครับก็เราได้รู้ต้นทุนทุกๆกิโลว่าต้นทุนเราเท่าไหร่เพื่อให้ต้นทุนมันค่อนข้างมั่นคงค่อนข้างแม่นยำ เอ๊ะแต่ว่าข้าวที่มาจากการทำความสะอาดฝั่งนู้นนะครับมันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงครับ ครับก็ผ่านสายพานคอนเวเยอร์ข้ามมาครับพี่ อ๋อไอสายพานที่อยู่บนหลังคาฝั่งนู้น ใช่ครับข้ามมาแล้วก็จะเนี่ยครับจะอยู่ในถังข้างบนหลังถังทุกๆถังเลยครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีตัวเรดาร์ครับคอยดูว่าถ้าเกิดข้าวมันลงมาแล้วก็ห่างจากเรดาร์ประมาณ2เมตรตัวสายพานจะค่อยๆถอยหลังทีละ1เมตรเรื่อยๆครับคือถังเนี่ยครับมันจะกว้างประมาณสัก10 เมตรคูณ10 เมตรเนี่ยครับพอเวลาข้าวลงมามันก็จะเป็นกองเหมือนคล้ายๆภูเขาใช่ไหมครับพี่แล้วพอเวลานั้นเรดาร์มันก็จะส่งสัญญาณขึ้นไปเหมือนปลาโลมาครับแล้วก็จะถอยหลังทีละ1เมตร1เมตรไปครับเพื่อให้ถังข้าวมันเต็มแล้วก็เวลานั้นเราจะกดทางคอมพิวเตอร์ไว้ว่าถังที่10เต็มให้ไปถังที่12นะถังที่13นะหรือไปถังที่24 25ได้เลยกระจายได้หมดเลยครับก็อันนี้จะเป็นโรงแปรรูปข้าวเปลือกนะครับเราจะย้ายข้าวเปลือกจากถังที่มีคุณภาพเรียบร้อยแล้วครับจากถังสีน้ำเงินเมื่อกี้เนี่ยครับย้ายมาใส่ถังสีเขียวนี้โดยการที่ทำความสะอาดข้าวเปลือกเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนโดยที่ทำความสะอาดพวกฟางท่อนแล้วก็เศษหินออกให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มาเก็บใส่ในถังสีเขียวเนี่ยครับเพื่อผ่านกระบวนการต่อไป แล้วเขามาจากไซโลสีน้ำเงินเมื่อกี้ยังไงครับ เขามาก็ผ่านโดยรถบรรทุกครับผมก็ใช้รถบรรทุกแล้วมาชั่งกิโลว่าเป็นอินพุตน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็มาใส่เบาะด้านหลังกำแพงเนี่ยครับแล้วก็จะมีกระเพาะครับดูดขึ้นมาใส่ถังสีเขียวเนี่ยครับพี่หลังจากนั้นเราก็จะเปิดข้าวเนี่ยครับไปที่ลำเลียงโดยสายพาน M8 เนี่ยครับแล้วก็ลำเลียงไปที่เครื่องกระเทาะข้าวกระเทาะข้าวคือมันจะมีวิธีการกระเทาะระหว่างเอาข้าวเปลือกออกมาเป็นข้าวกล้องตัวด้านนี้ครับจะมีลูกยางแล้วข้าวจะไหลลงมาครับเปลือกมันก็จะออกไปครับกระเทาะกันตรงนี้ใช่ครับข้าวตรงมาเปลือกตรงนี้ข้าวจะลงมาตรงกลางครับไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นข้าวเปลือกอย่างเดียวเลยแล้วพอเวลาผ่านข้างในนี้มันจะเป็นลูกยางนะครับพี่แล้วก็ตรงนี้ครับข้าวเปลือกออกมากระเทาะกันตรงนี้ใช่ครับมันกระเทาะยังไงครับคือมันจะเป็นลูกยางตัวหนึ่งจะเป็นลูกยางที่หมุนช้าตัวหนึ่งหมุนเร็วแล้วพอเวลานั้นข้าวจะไว้ตรงกลางครับมันทำให้เปลือกมันเฉือนออกมาเหมือนอันหนึ่งอยู่อย่างนี้เป็นข้าวเข้างี้แล้วเขาก็ตีดอกใช่ครับก็จะได้เป็นข้าวกล้องผสมกับเปลือกข้าวอยู่ครับแล้วก็กระบวนการต่อไปจะเป็นแยกระหว่างข้าวกล้องกับแกลบออกไปครับเครื่องนี้ครับจะได้จากการกระเทาะข้าวมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหน้าตาก็จะเป็นข้าวกล้องกับเปลือกข้าวผสมกันอยู่แล้วเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่แยกระหว่างเปลือกข้าวกับข้าวกล้องออกจากกันนะครับแล้วแยกยังไงครับก็โดยการใช้ลมตัวนี้จะเป็นตัวกระจายข้าวให้เสมอกันแล้วจะมีลมดูดไปฝั่งด้านนู้นนะครับแล้วเพื่อให้ของเบาจะเป็นแกลบไปข้างหลังแล้วของหนักจะล่วงมาด้านหน้าครับของหนักก็คือจะเป็นข้าวกล้องกับเม็ดข้าวเปลือกเครื่องนี้มีทั้งหมด8เครื่องครับพวกเทคโนโลยีพวกนี้ผมนำเข้าจากเยอรมันครับตัวหนึ่งมีกำลังผลิตอยู่มา4 ตันต่อ1ตัวครับเวลาเข้ามาครับจะเป็นเข้ามาผสมกับแกลบอย่างนี้แล้วพอผ่านเครื่องตรงนี้ก็จะออกมาเป็นข้าวกล้องใช่ครับเครื่องตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเครื่องพัดลมสีปัดนะครับมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเครื่องตัววินพาวเวอร์ตัวนี้เนี่ยครับข้าวตัวนี้จะมีแกลบที่ค่อนข้างมากแล้วเราก็เลยจะใช้ลมพัดจากด้านหน้าเนี่ยครับไปด้านหลังแล้วก็ทำให้แกลบเนี่ยแยกระหว่างแกลบกับเม็ดข้าวเปลือกก่อนคิดถึงสมัยก่อนเนาะที่เขาทำเนี้ยฝัดข้าวมันจะมีการฝัดข้าวแบบนี้เนาะที่ทำให้แบบแยกเปลือกใช่ไหมครับใช่ครับสมัยก่อนก็ต้องใช้คนได้ร้อยเลยไหมฮะมานั่งฝัดข้าวใช่ครับลองฝัดนัทลองฝัดหน่อยลองฝัดใหม่ดิข้าวล้วนๆยากการฝัดข้าวนี่คือยากหลังจากวินพาวเวอร์ที่เราผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยครับมันก็จะลงมาเครื่องนี้ครับเขาเรียกว่าเครื่องตะแกรงโยกตัวตะแกรงโยกเนี่ยมันจะมีข้าวเปลือกกับข้าวกล้องที่ผสมกันอยู่หลังจากแยกจากแกลบเรียบร้อยจากวินพาวเวอร์ตะแกรงโยกตัวนี้จะเป็นตัวแยกระหว่างข้าวเปลือกกับข้าวกล้องออกมาแล้วตะแกรงตัวนี้จะมีทำความเอียงอยู่นิดๆนะครับแล้วก็เวลานั้นก็จะโยกออกไปเพื่อทำให้ข้าวกล้องที่น้ำหนักหนักกว่าครับจะลงไปทางด้านซ้ายแล้วข้าวเปลือกที่น้ำหนักเบากว่าเนี่ยจะลงไปทางด้านขวาคือเวลากระเทาะเนี่ยข้าวกล้องจะได้ประมาณสัก80%แล้วข้าวเปลือกครับมันจะได้อยู่ที่ประมาณสัก20%แล้วข้าวเปลือกก็มาคัดแยกตรงนี้แล้วก็ไปกระเทาะใหม่อีกรอบนึงแล้วอีก50%คือแกลบเลยเหรอครับ
อีก 50%เป็นแกลบครับพี่อย่างข้าวเปลือก1 ตันนะครับมันจะแยกเป็นแกลบอยู่ที่ 25%แล้วก็จะเป็นข้าวที่เป็นทั้งข้าวเม็ดยาวเม็ดหักนะประมาณ660กิโลครับพี่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นลำแกลบแล้วก็มีข้าวครับ ลำกับแกลบต่างกันยังไงครับ ลำก็จะเป็นลำจากข้าวกล้องนะครับแล้วขัดข้าวให้มันขาวขึ้นนะครับจากสีตาลอย่างเงี้ยครับจะเปลี่ยนเป็นให้ข้าวมันขาวขึ้นโดยการดูดลำออกไปอย่างเงี้ยครับคือลำเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์อย่างเวลาเราทานข้าวกล้องนะครับมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า ไฟเบอร์ ครับค่อนข้างสูงเวลาเราทานเนี่ยเราก็เลือกทานระหว่างข้าวกล้องกับข้าวขาวได้ครับนี่เวลาคนทานข้าวขาวก็ต้องขัดให้ตัวขอบของข้าวกล้องนะครับออกไปแล้วก็ข้าวมันจะขาวขึ้น ขัดอย่างนี้ทั้งหมดกี่รอบครับกว่าจะได้โปรดักที่เราพอใจ ก็คือโปรเซสเนี่ยทั้งหมด5 รอบโปรเซสแรกคือขัดขาว1ขัดขาว2ขัดขาวที่3แล้วจะมีขัดมันอีก2 รอบครับขัดมันเพื่อให้ข้าวมันขึ้นสวยขึ้นแวววาวขึ้น จากตะแกรงโยกเมื่อกี้ที่เราเอาข้าวเปลือกไปเข้ากระเทาะเปลือกใหม่ ครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้อง ซึ่งเราเอามาเข้าเครื่องนี้ต่อ ใช่ครับก็หลังจากเขากล้องเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาหาเครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องคัดกวดเอาเม็ดหินออกครับถ้าเกิดภาษาอังกฤษเรียกว่าดิสโตเดอร์ครับตัวเครื่องจักรตัวเนี้ยก็จะมีวิธีการใช้ลมครับดูดคือมันจะใช้ความน้ำหนักของข้าวกล้องกับเม็ดหินนะครับที่แตกต่างกัน คือตัวข้าวกล้องเนี่ยมันจะน้ำหนักจะเบากว่าเม็ดหินข้าวกล้องก็จะลงไปด้านหน้าเนี่ยครับและเม็ดหินตัวเนี้ยมันจะน้ำหนักหนักกว่า มันก็จะโดนตะแกรงแล้วถอยหลังลงออกมาฝั่งเลยช่องเนี้ยครับโดยใช้ลมดูดทำให้ข้าวกล้องมันลอยขึ้นไป ถ้าคุณมาอยู่หน้าเครื่องนี้นี่ซึ่งไม่แนะนำให้มองเครื่องนี้นานนะครับ เพราะว่าจะเหมือนคนสายตาสั้นแบบมันจะดูเบลอๆ ตอนนี้อันนี้ผ่านจากเครื่องคัดกวดตัวดิสโทเนอร์ด้านบนเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้จะมาการขัดขาวครับก็จะเป็นขัดขาวตัวนี้เราจะขัดขาวทั้งหมด3 พาร์ทนะครับพาร์ทที่1พาร์ทที่2พาร์ทที่3นะครับข้างในจะเป็นหินครับขัดให้มันขาวครับผมแล้วก็จะลมดูด แล้วก็ข้าวจะขาวขึ้นแล้วก็จะดูดลำออกไปครับ พอขัดด้วยหินแล้ว มันก็จะมีเป็นผงออกมา ซึ่งไอ้ผงเนี้ยมันคือรำ นะครับคือตอนแรกอินพุตนะครับมันจะเป็นตัวนี้เป็นข้าวกล้องใช่ไหมครับแล้วถ้าบานขัดขาวที่1จะเริ่มขาวขึ้นแล้วขัดขาวที่2ก็จะขาวขึ้นมาขัดขาวที่3ก็จะขาวขึ้น แล้วลำอะครับก็เป็นผง ลำก็เป็นผงก็เก็บไว้เพื่อไปส่งโรงอาหารสัตว์หรือไม่ก็ไปส่งโรงน้ำมันอีกทีหนึ่งน้ำมันลำข้าวเนี่ยครับหลังจากขัดขาวที่3ที่เราไปดูกันมาแล้วครับก็จะมาผ่านเครื่องตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเครื่องคัดปลายก็คือว่าเอาข้าวปลายเม็ดเล็กๆที่พวกปลายให้หมูครับเอาออกไป แล้วก็จะมีข้าวต้นเม็ดยาวๆอย่างเดียว เพื่อจะไปผ่านโปรเซสต่อไปในโปรเซสขัดมันนะครับ ๆข้าวหอมมะลิเราเห็นแล้วว่าปลายมันมีแหลมๆเราจะเอาไอ้พวกแหลมคมตรงนั้นออกใช่ไหมครับ คื คุณ อ ท้าย เวลาเราผ่านเครื่องขัดขาวเนี่ยครับมันจะมีการที่ข้าวเนี่ยไปโดนเครื่องแล้วจะมีเม็ดหักบ้างเลยเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับอันนี้เวลาเราจะขัดให้มันเงาให้มันขึ้นมาเร็วๆเนี่ยครับมันต้องให้เอาเม็ดเข้าไปที่เป็นเม็ดอาจจะสีเหลืองๆหน่อยอันนี้พวกนี้เอาออกไป เพื่อให้ข้าวมันแล้วก็ขาวขึ้นได้เร็วขึ้น รู้สึกไหมว่าอยู่ตรงเนี้ยพอขั้นตอนเนี้ยมันหอมอะ หอมใช่ ใช่ครับ เหมือนหม้อหุงข้าวที่หุงอยู่อ่ะ กลิ่นมันมีความข้าวๆนมๆนิด หลังจากเครื่องคัดปลายที่ด้านบนชั้น3เมื่อกี้เนี่ยครับกลับมาจะเป็นเครื่องขัดมันเบอร์ 1กับเบอร์2นะครับขัดมันเราจะขัดมันทั้งหมด2 รอบ เพื่อให้ข้าวมันแล้ววาวขึ้นนะครับก็คือตัวนี้จะใช้น้ำในการผสมไปด้วยแล้วจะใช้น้ำสเปรย์ไปเพื่อให้คลุกเคล้าเพื่อให้ข้าวมันวาวขึ้นนะครับพอเวลาออกมาก็จะอุ่นๆหน่อย ๆข้าวมันมีความอุ่น ใช่ครับก็จะขัดขึ้นมาครับ แล้วตอนเป็นข้าวขาวอ่ะ ผมจับดูนะกับข้าวขัดมันอ่ะ อันเนี้ยเม็ดหนากว่านะ ใช่ครับ เพราะว่าไอตัวขัดมันเนะครับข้างในจะมีพวกลำอยู่ด้วยครับพี่แล้วพอเวลาขัดเอาลำออกไปมันก็จะเริ่มบางลง หลังจากเครื่องขัดมันเรียบร้อยแล้วครับเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวคัดขนาดของเม็ดข้าวอะครับก็คือเม็ดข้าวต้น แล้วก็เม็ดข้าวท่อน แล้วก็เม็ดข้าวปลายอะไรเงี้ยครับ การที่เขาโยกแบบซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ ครับผม มันช่วยให้แยกไซส์ได้ยังไงครับ ก็เวลานั้นก็ให้เอวดีขึ้น ไม่ใช่ครับก็คือว่าข้าวจะกองไว้อย่างเงี้ยไม่ให้ข้าวมันกระจายตัวอย่างเงี้ยครับข้างในจะเป็นตะแกรงเป็นเบอร์ก็ไหลมาเป็นชั้นๆ แล้วก็แยก ถ้าอะไรติดอยู่เบอร์ 5 ก็คือข้าวเบอร์ 5 อะไรติดอยู่เบอร์ 7 ก็ข้าวเบอร์ 7 อย่างข้าวตัวนี้มาเนี่ยที่เข้ามานะครับมันจะมีทั้งหมด4ตัวนี้ผสมกันหมดเลย แล้วพอเวลานั้นพอผ่านเข้ามาปุ๊บตะแกรงตัวนี้จะแยกมาเป็นข้าวต้นตัวนี้ครับ เต็มเม็ด เป็นเม็ดยาวๆใช่ครับแล้วก็เม็ดหักแต่ละไซส์มาเนี่ยครับก็จะแยกมาเป็นไซส์ๆครับตัวนี้จะเป็นใหญ่สุดแล้วตัวนี้จะเป็นรองมาแล้วตัวนี้ก็รองมาแล้วตัวนี้จะเป็นเล็กสุด ตัวนี้เป็นข้าวปลาย ๆ จริงๆแล้วมันกินได้ไหมครับ จริงๆทานได้ครับแต่มันมีเม็ดดำอยู่พวกเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปยิงสีออกครับ อันนี้เราปรุงบริโภคกันเอง ใช่ครับ อันนี้แหละครับ อ
อันนี้ไปทำก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำรสช่อง แล้วก็ทำขนมจีน แล้วเนี้ยครับ ตัวเนี้ยเอาไปทำแป้งครับที่แป้งที่บอกแป้งข้าวเจ้าอะไรเงี้ย เอาเพราะแป้งก็ป่นเข้าไปไม่มีปัญหาอะไร ใช่ครับตัวเนี้ย สุด ครั ท้าย บ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นอาหารสัตว์ อาหารสัตว์ ใช่ครับ ข้าว 100%ครับอะไรเยอะสุดในนี้ครับ จะเป็นตัวนี้เยอะสุดครับถ้าเกิดเขาวเปลือก1 ตันนะครับมันแยกมาเป็นตัวข้าวต้นตัวเนี้ยอยู่ที่ 50%แล้วก็ตัวเนี้ยจะมีอยู่ 10%เพราะมันเป็น 60%แล้วตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณสัก 3%แล้วตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก 1%แล้วส่วนที่เหลือจะเป็นแกลบ 25% นี่คือพี่ตูนนะครับ พี่ตูนทำอะไรที่นี่ครับ เป็นผู้จัดการชำนาญการฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาครับ อันนี้คือที่ไหนครับ อันนี้คือโรงปรับปรุงคุณภาพข้าวสารครับ อันนี้เป็นข้าวสารที่ยังเป็นวัตถุดิบครับ ซึ่งเราจะต้องนำมาปรับปรุงอีก1 รอบ ก่อนจะนำไปบรรจุถุง แต่เมื่อกี้ก็ดูเหมือนแบบจะสมบูรณ์แล้วนะ ใช่ครับ แต่ว่ามันยังมีรายละเอียดลึกๆ ที่เรายังต้องคัดออกที่อยู่ในเมล็ดข้าว เราทำอะไรต่อหลังจากที่ขัดกันมาขนาดนั้นละ ในส่วนเนี้ยครับเราจะมีทั้งการจัดเก็บวัตถุดิบข้าวสาร แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการปรับปรุงคุณภาพข้าวสาร และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการบรรจุข้าวถุงตาบัวชมพู ถ้าพูดถึงคำว่าไอ้จัดเก็บเข้าใจอยู่แล้วแหละมีไซโลจัดเก็บแต่ปรับปรุงตรงเนี้ยเราต้องปรับปรุงอะไรอีกครับ ในการปรับปรุงเนี่ยครับเราจะแบ่งออกเป็น 4 กระบวนการหลักๆ ในการทำความสะอาดเพื่อคัดแยกสิ่งเจือปนอีก1 รอบ ที่เป็นฝุ่นที่เกาะมากับข้าว หรือว่าถุงกระสอบที่ติดมากับข้าว เราจะต้องคัดแยกอีกรอบ ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการขัดมันเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันและเงายิ่งขึ้น แต่เราขัดไปแล้วนี่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าข้าวเนี่ยยังมีความมันและเงาไม่พอเนี่ยเรายังต้องขัดอีกสัก1 รอบ อาคารนี้ดูใหม่ประมาณกี่ปีครับ เราสร้างเสร็จเนี่ยเมื่อปี 62 แล้วก็เริ่มใช้งานเนี่ยปีมกรา63 ครับ ประมาณ 4 ปี อันเนี้ยน่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พอเข้ามาในเนี้ยภาพโรงสีข้าวที่เราจำได้อะมันไม่ได้แบบเนี้ยอันนี้มันเหมือนโรงงานอะที่ทันสมัยมากๆด้วยนะต่อไปครับ3ครับ ก็จะเป็นกระบวนการคัดเกรดที่เนี่ยครับจะแยกออกเป็น 4 เกรด ก็จะมีตัวข้าวต้นข้าวซาห่อหรือว่าข้าว3 ส่วน แล้วก็ข้าวท่อน แล้วก็จะมีข้าวปลาย 3 ตัวจะเหมือนกัน แต่ที่จะยังไม่เคยเจอข้าวซาห่อแล้วก็3 ส่วน ในส่วนนี้ก็จะเป็นตะแกรงเหลี่ยมตะแกรงเหลี่ยมเนี่ยจะทำหน้าที่คัดเมล็ดปลายเล็กออกจากตัวเครื่องตัวนี้ ส่วนอีก3เกรดที่เหลือเนี่ยจะถูกส่งไปทางตะแกรงกลมตะแกรงกลมเนี่ยจะแยกตัวข้าวท่อนข้าว3 ส่วนออกจากตัวข้าวต้น หรือว่าข้าวเต็มเมล็ดและข้าวเต็มเมล็ดของเราที่ได้ทั้งหมดนะครับจะถูกส่งไปยังกระบวนการสุดท้ายนั่นก็คือกระบวนการยิงสี ห้องนี้ก็จะเป็นห้องยิงสีจะเป็นด่านสุดท้ายก่อนที่เราจะเอาข้าวสารของเราเนี่ยครับไปบรรจุถุงหลักการทำงานของเครื่องเนี้ครับมันจะทำงานภายในเครื่องเนี่ยจะมีกล้องตัวหนึ่งใน1 รางเนี่ยจะมีกล้อง1 ตัว ที่เอาไว้จับความเข้มของสีเมล็ดข้าว ตามค่าที่เรากำหนดไว้ อย่างตัวนี้เราใช้โหมดยิงเม็ดเหลือง ยิงเม็ดจุดเม็ดเทาเม็ดท้องไข่เม็ดลายออกตามความเข้มของสี กล้องตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่สแกนให้ คำว่ายิงสีในที่นี้ไม่ใช่ว่าใช้เลเซอร์ยิงให้เม็ดข้าวเขาขาวขึ้น ไม่ใช่ครับ แต่มันคือ มันการยิง ยิงด้วยลม ยิงเม็ดเสียออกจากข้าวดี พอกล้องเนี่ยสแกนไปที่เม็ดเขาจะส่งข้อมูลว่าเม็ดไหนอะเสีย ตามรางที่เม็ดข้าวกำลังไหลลงเนี่ย แล้วยิงยังไงอะเป็นเม็ดเหรอฮะ ภายในรางเนี่ยครับจะมีท่อลมเล็กๆ อยู่เป็นร้อยๆหัวเลย เขาจะส่งไปให้ว่าโอเค เม็ดนี้ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยต้องยิงขนาดเท่าไหร่ เสียงที่เรายิงเนี่ยเป็นเสียงลมที่ยิง นั่นคือที่มาที่ทำให้เวลาเราซื้อข้าวจากทางนี้สีมันถึงเป็นสีเดียวกันทั้งห่อ ถูกต้อง เพื่อให้เรามั่นใจว่าเม็ดที่เราส่งไปให้ผู้บริโภคเนี่ยจะไม่มีเม็ดเสียติดไป แล้วส่วนที่ยิงออกไปครับ ส่วนที่ยิงออกไปเนี่ยจะถูกเอาไปจัดเก็บ คือจริงๆอ่ะข้าวครับมันสามารถเอาไปขายต่อในผลิตภัณฑ์อื่นได้ อาจจะเป็นอาหารสัตว์อาจจะใช้เป็นวัตถุดิบของผลิตภัณฑ์อื่น ใช่ เกรดหนึ่ง ใช่อีกเกรดหนึ่งก็จริงๆอะครับตัวกระบวนการที่ผมพามาชมเนี่ยครับจะเป็นกระบวนการที่เราใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบออโตเมชันโดยการควบคุมการผลิตทั้งหมดเนี่ยครับโดยผ่านระบบ SCADA เอาง่ายๆมีพี่คนเดียวเนี่ยสามารถคุมได้ทั้งหลาย ตั้งแต่รับวัตถุดิบไปลงถังก็จะควบคุมผ่านห้องนี้ห้องเดียว ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ SCADA ก็จะแสดงผลว่าตอนนี้เครื่องจักรเราตัวไหนทำงานอยู่ก็จะเป็นสีเขียว ตอนนี้ข้าวกำลังลงถังไหน แล้วข้าวที่เรากำลังผลิตเนี่ยมาจากถังไหนบ้าง แต่เห็นภาพเป็นนะว่าพอผ่าน4ขบวนการตรงนี้ทีอะไอ้เข้าไปเมื่อกี้เราที่มันดูมีอะไรเจอบนเยอะมันดูหายไปแบบ ๆ เยอะเลย เยอะเลย ผมว่า 95%หายไปเลย ตัวเนี้ยครับจะเป็นในส่วนของการบรรจุข้าวตาบัวชมพูแล้ว
บรรจุถุงก็ในส่วนเครื่องเนี้ยครับจะเป็นการบรรจุข้าวขนาด5กิโลตัวเนี้ยเราจะมีเครื่องบรรจุข้าวแบบอัตโนมัตินะครับโดยเครื่องตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องชั่งแบบ4หัวชั่งเพื่อให้กำลังผลิตทันต่อลูกค้าที่ต้องการพอบรรจุถุงเสร็จเนี่ยครับเราก็จะผ่านตัว Metal Detector เพื่อสแกนหาโลหะที่อาจจะมีเจือปนมาแล้วก็จะมีรีเช็คน้ำหนักจากเวทเชคเกอร์นะครับอีก1ข้อพอผ่านจากตัวเวทเชคเกอร์เนี่ยก็จะไปเข้าเครื่องรวมถุงเพื่อที่เราจะจัดส่งสินค้าเนี่ยเป็นห่อไป5กิโลใน1ห่อเนี่ยจะมีแบบ5กิโลเนี่ย5ถุง ตรงนั้นเหมือนใช้โรบอทด้วย ใช่ครับพอเป็นห่อเสร็จปุ๊บเนี่ยโรบอทเนี่ยก็จะจัดเรียงบนพาเลท เอ้ยผมเห็นว่ามันมีอีกไซส์หนึ่งขนาดใหญ่มากเลยตรงนั้นอันนั้นกิโลครับพี่ ใช่ครับ หัว ตั การ ว ผลิต 5กิโลเนี่ยเรามีทั้งหมด2ลายแล้วก็อีก4ลายเนี่ยจะเป็นขนาด14กิโลไปจนถึง45กิโล 45 กิโลนี่เขาใช้ในอุตสาหกรรมอะไรประมาณไหนกันนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของตัวลูกค้าที่เป็นหยิบหัวร้านข้างนอกอย่างเงี้ยครับคือบางคนเขาก็จะใช้เป็นกระสอบใหญ่ไปเลย ส่วนตามห้างที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นขนาดเล็กที่เป็น5กิโล15กิโล ไอ้รายการผลิตแบบนี้ครับมันก็มีบรรจุอยู่แค่ประมาณปีหนึ่งกี่เดือนนะฮะ จริงๆเราผลิตทั้งปีครับตัวนี้ อ๋อ แต่ว่าอาจจะไม่ได้24ชั่วโมงเพราะว่าเครื่องจักรเราเนี่ยกำลังผลิตค่อนข้างสูงวันหนึ่งเนี่ยครับที่เห็นนะครับ1วันเนี่ยสามารถผลิตข้าว5กิโลเนี่ย36,000 ถุงต่อ1ลาย ตั้งแต่เข้ามาที่เนี่ยเห็นเป็นท่อหมดนี่ นะครับ ทุกอย่างมันไปกันด้วยท่อหมดแล้วตั้งแต่ ใช่ รับ ครับ เข้ามาผ่านจะขัดใหม่ทำอะไรต่างๆเลยแล้วก็จัดเก็บจนกระทั่งมาบรรจุท่อหมดเลย กระบวนการของเราเนี่ยจะเป็นฟู้ดเกรดทั้งหมด ตัวท่อลำเลียงสายพานลำเลียงเนี่ยจะใช้ฟู้ดเกรดท่อที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย จะไม่มีที่เป็นท่อเหล็กเลย เฮ้ย ยังไม่หุงผมว่าข้าวแข็งป่ะ อันนี้ดีกว่า เห็นชัดเจนเลยเข้าใหม่เข้าเก่า ฝั่งซ้ายนี่ข้าวใหม่แน่นอน ดูมีความแบบเปียกๆมีความรวมๆกันนิดนึงนุ่มๆแน่ๆเวลากินเข้าไป ฝั่งนี้ดูเป็นเม็ดดูบวมดูเต่ง นี่คือเก่าใช่ไหมครับ ใช่นี่คือเก่าครับ พันเดียวกันไหมครับ พันเดียวกันครับ พันเดียวกันเลยแต่แค่ใหม่กับเก่า เอาใหม่หรือเก่าก่อนดี ก็ให้ลองทานใหม่ก่อนก็ได้ครับ จะมีความเกาะกันนะ ครับ เอ็ดดี้ นุ่ม มีซีอิ๊วไหมครับก็ดีกินข้าวหยอดซีอิ๊วอีกพันอร่อยใหม่ อันนี้คือข้าวใหม่เก็บเกี่ยวปีนี้ครับปี67นะครับ มีความน้ำนม ครับผมหนึบอันนี้คือข้าวเก่านี่คือเก็บเกี่ยวในปี65/66อะครับคือปีที่แล้วอายุ 1 ปีแล้วครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นเม็ดล้วนซุย ๆนี่แล้วแต่คนชอบจริงๆนะ แต่มันก็แอบไม่เก่าขนาดนั้นนะ คาแรคเตอร์คนละแบบ เท็กเจอร์คนละแบบแต่จริงๆเป็นข้าวหอมมะลิ1,105เป็นพันธุ์เดียวกันเลยแค่เก็บเกี่ยวคนละปีตัวนี้ขึ้นอยู่กับคนชอบแล้วว่าเราชอบกินสไตล์ไหนแบบไหนครับ แล้วเวลาเลือกซื้อจะเลือกซื้อยังไงครับ อันไหนเป็นข้าวเก่าจะมีอะไรบอกไหมฮะ คือถ้าเกิดข้าวเก่าครับอย่างตัวถุงสีทองครับมันจะเป็นข้าวใหม่ต้นฤดูครับผมขอบคุณตรงนี้ก็ได้พี่ เดี๋ยวนะ ถุงสีทองคือข้าว ข้าวใหม่ต้นฤดูครับ ข้าวใหม่ต้นฤดู ก็คือจะเป็นปีนี้ครับปี 67 ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวกันมา นี่ไง ครับผม New จะ Jasmine Light จริงๆ ราคาล่ะครับข้าวใหม่น่าจะแพงกว่าไหมครับ ข้าวใหม่จริง ๆ แล้วมันจะราคาที่ถูกกว่า เพราะว่าข้าวใหม่เป็นการเก็บเกี่ยวขึ้นมาเลย แล้วก็เอามาสี ได้เลย แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลย แต่ถ้าข้าวเก่าเนี่ยมันจะเป็นข้าวที่เก็บรักษาก็จะมีต้นทุนในการเก็บรักษาเพิ่มขึ้นข้าวเก่าก็จะราคาสูงกว่า แต่ข้าวเก่าก็จะหุงง่ายกว่าเหมาะสมกับพวกร้านอาหาร หรือว่าคนชอบทานเป็นเม็ดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมล้วนซุยก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าครับผม แล้วความต้องการนะครับ อันไหนต้องการมากกว่ากันนะยอดไหนดีกว่านะ ข้าวใหม่กับข้าวเก่ายอดขายพอๆกันเลยครับเพราะว่ากลุ่มตลาดคนละกลุ่มกันครับถ้าเกิดข้าวใหม่จะเป็นกลุ่มครัวเรือน แต่ถ้าเกิดข้าวเก่าจะเป็นกลุ่มร้านอาหารภัตตาคารอย่างเงี้ยครับ ที่บ้านผมเนี่ยนะหุงข้าวกันทีพ่อกับแม่ตีกันตลอด พ่อจะกินข้าวเก่า แม่จะกิน ข้าวใหม่ คือทะเลาะกันเพราะพ่อแบบว่าข้าวเดี๋ยวมันต้องเป็นเม็ด กินแล้วมันจะได้แบบเคี้ยวแล้วมีน้ำมีเนื้อ แล้วแต่ กิ คน กั ชอบ พริก เลย น้ำปลาแล้วมันรสชาติดีตีกันนะ ใครชอบข้าวเก่าแล้วก็ข้าวใหม่ ช่วยคอมเมนต์ให้เราหน่อย เมื่อกี้พูดว่าพันข้าว 1.5หรอครับ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมของประเทศไทยครับก็จะปลูกที่อีสานแล้วก็ในพื้นที่นครสวรรค์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็จะปลูกได้ เพราะว่าพื้นดินเนี่ยคล้ายๆกับเป็นภาคอีสานจะเป็นดินล้วนปนทรายอย่างเงี้ยครับก็จะปลูกข้าวหอมมะลิเขาเรียกว่าเหมือนข้าวหอมจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็มีข้าวหอมอีสานก็เดี๋ยวนี้เป็นโรงสีก็ทันสมัยกันทุกๆโรงแล้วครับแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นผู้ส่งออกอันดับที่2อันดับที่3ของโลกเนี่ยครับก็เลยทำให้ตัวของโรงสีข้าวครับก็คือเป็นโรงสีที่ทันสมัยกันทั้งหมดแล้วครับตอนนี้ได้พัฒนาอย่างที่เราชมกันวันนี้ครับก็จะเห็นว่าโรงสีไทยตอนนี้ก็พัฒนาอย่างเช่นข้าวบัวชมพูเนี่ยครับก็เป็นข้าวที่มาตรฐานสากลแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนได้รับประทานนะครับ
ทำไมถึงชื่อว่าบัวชมพูครับ บัวชมพูนะครับเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยคือผมได้เริ่มก่อสร้างโรงสีนะครับคุณพ่อเขาได้ไปตักบาตรที่วัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยเขาจะให้สมุดเล่มหนึ่งมาก็หลังสมุดเล่มนั้นจะเป็นมีรูปดอกบัวอยู่อย่างเงี้ยครับเป็นบัวสีชมพูตอนนั้นก็เป็นจังหวะพอดีเลยที่กำลังจะก่อสร้างโรงสีโรงนี้ขึ้นมาครับก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดเอาแบรนด์ไหนก็เอาแบรนด์ที่สมุดเล่มนั้นนะครับที่หลวงพ่อให้มานะครับมาตั้งเป็นแบรนด์เป็นข้าวบัวชมพูเป็นมงคล แต่จริงๆก็ไม่ได้มีแค่ตราของบัวชมพูนี่ใช่ไหมฮะ มีของกุหลาบด้วย มีหลายแบรนด์อีก ใช่ครับก็คือว่าตาแบรนด์กุหลาบนะครับเป็นหอมใบเตยเป็นข้าวนาปีเหมือนกันครับตัวแบรนด์กุหลาบเนี่ยก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้รับเป็นข้าว GI เป็น GI ของจังหวัดนครสวรรค์แท้ๆเลยครับ การได้รับรางวัล GI มาเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเขตหรือมีน้ำหรือมีอากาศพิเศษที่จะปลูกไอ้ตัวนี้มา อย่างตัวเนี้ยครับอย่างที่บอกว่าข้าวเป็นใบเตยมันเป็นใบเตยไงครับ คือข้าวตัวเนี้ยครับมันเป็นข้าวที่เป็นนาในที่ลุ่มก็คือว่าเวลาที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิแล้วครับข้าวในพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันต่ำกว่าพื้นที่ที่เป็นหอมมะลิครับมันก็เลยทำให้ข้าวหอมมะลิออกรวงแล้วมันยังเก็บเกี่ยวไม่ได้มันคือเป็นเหมือนยังมีน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยครับก็เลยต้องทำพันธุ์ข้าวหอมใบเตยตัวเนี้ยครับขึ้นมาเพื่อให้เก็บเกี่ยวช้ากับข้าวหอมมะลิและทำให้เวลานั้นน่ะน้ำมันลดลงมันจะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนธันวาคมน้ำมันลดแล้วก็ถึงจะเก็บเกี่ยวได้แล้วมันเป็นข้าวนาปีเหมือนกันแต่เป็นข้าวพื้นนุ่มคล้ายๆกับข้าวหอมมะลิ เหลือบไปเห็นอีกถุงหนึ่งมีข้าวเหนียวด้วย ใช่ครับ ข้าวเหนียวเคี่ยวงู ก็เราได้ทำข้าวเหนียวด้วยครับก็ข้าวเหนียวตัวเนี้ยเราได้ซื้อข้าวเปลือกจากเชียงรายครับแล้วมาสีเอง เพราะว่าพันธุ์ข้าวที่เชียงรายเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ปลูกแล้วเหมาะสมกับพวกข้าวเหนียวก็มีสินค้าหลากหลาย แล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าก็ของเรานะครับได้รับรางวัลการันตีจากตัวของเนี่ยครับ อ๋อนี่ไงรางวัลเต็มไปหมดเลย ใช่ครับก็คือมี ยิงเป้าใช่ไหมฮะวิ่ง100 เมตร บาเซล นี่ไปได้มาตอนไหนครับ ครับผมได้ปี 2021 กับปี 2023 ครับ ก็คือตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Superior Taste Award ที่ประเทศเบลเยียมอะครับ ก็ได้รางวัล 2 ปีซ้อนเป็นข้าวหอมมะลิเก่ากับหอมมะลิใหม่ครับผม แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งจะเป็นข้าวตัวสีชมพูอะครับ เป็นข้าวพื้นแข็งได้รับรางวัลจากกระทรวงพาณิชย์ครับ คำว่าข้าวพื้นนุ่มกับข้าวพื้นแข็งเนี่ย ครับ มัน ผม คือลักษณะเม็ดมันเหรอครับ ข้าวพื้นแข็งข้าวมันจะกินแล้วร่วนๆเหมือนกินทานข้าวแกงอะไรเงี้ยแต่หุงฟูขึ้นหม้อก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกแนวข้าวเสาให้ถ้าเกิดข้าวพื้นนุ่มก็เป็นข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ยค โอ รับ เคครับ แล้วอันนี้อะไรครับ อันนี้คือตัวรางวัล CSR ครับที่เพิ่งได้รับปีนี้ครับปี 2024 ก็ทางเราช่วยสนับสนุนทางด้านชุมชนในบริเวณใกล้เคียงกับบริษัทนะครับก็มีช่วยทำสร้างโรงพยาบาลเป็นอาคารพักผู้ป่วยประมาณ 30 ห้อง แล้วก็มีสร้างอาคารเรียน แล้วก็มีช่วยเรื่องการขาดแคลนน้ำภาวะแห้งแล้งครับก็เราก็ใช้น้ำในบริเวณของเราครับแล้วก็ใส่รถดับเพลิงแล้วก็ไปช่วยชาวบ้านในบริเวณแถวๆนี้ครับในการใช้อุปโภคบริโภคทางข้าวบัวชมพูครับก็ได้มีจุดกระจายสินค้าหลากหลายที่ทั่วประเทศ อย่างเช่นแมคโครกูเม่แล้วก็บิ๊กซีแล้วก็เป็นสินค้าโชว์ห่วย กระจายมีตัวแทนทุกๆ จังหวัดทั่วประเทศครับออนไลน์ก็มีครับออนไลน์ก็จะมีผ่านทาง Facebook ครับผมแล้วก็ Line แอดครับผมข้าวบัวชมพูทุกคำคือความสุขที่เต็มอิ่มครับครับผม นี่ชอบสินค้าใหม่ของเขามากเลยอ่ะ เป็นสินค้าใหม่ใช่ไหมฮะเป็นเครื่องดื่มใช่ไหม อันนั้นน่าจะเป็น เป็นตู้อะไร เอา บ้าง แปลรูปเอาแปลรูป อันนั้นน่าจะเป็นอันนั้นข้าวหมักฮะโทษที เอานี่ไม่ได้สินค้าหรอ ไม่ใช่ฮะ เรามีตู้ไดเอทด้วย ผมว่าที่นี่เขาอยู่กันสนุกนะถ้าที่ผมเริ่มจับเซนได้ว่าเขาได้อยู่กันสนุก ผมว่าแปลกๆอยู่เหมื ค อน นกัน ที่มีตู้ไดเอทกับตู้ เครื่องดื่มเนี่ยน่าจะ ครับผมครับทานคู่กันครับ แพลริ่งเมื่อก่อนคงจะเทสข้าวล้วนๆแล้วแบบ ขาดนะมันต้องมีนะ ล็อตนี้มันก็อร่อยแล้วนะ แต่ว่า ขาดอะไรก็ยังต้องเติมหน่อยครับผม อยากให้ท่านมาดูเราวันนี้แล้วอยากกินก็เชิญไปอุดหนุน เนาะจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยข้าวหอมมะลิข้าวหอมใบเตยเป็นยังไง ครับ พิสูจน์ด้วยลิ้นคุณเอง ใช่ครับ เนาะ ใช่ครับ ข้าวพวกเนี้ยครับเวลาสมมติว่าเราได้ถุงใหญ่มาเราฉีกซองมาเนี่ยครับ ครับ มีวิธีการเก็บรักษาไงครับ และอายุของข้าวเนี่ยจะอยู่ ค ได้ รับผม เท่าไหร่ ผมว่าครั้งแรกก็คือเลือกซื้อว่าให้เหมาะสมกับครอบครัวเราครับถ้าเกิดครอบครัวเราทานอยู่ที่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่สัก1 กิโลเราก็ทานทีละอาทิตย์ก็ได้หรือว่าไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับผมว่ากำลังดี เฮ้ยนุ่ม ทำอะไร นุ่ม โกเก๊กตู้เย็นคนอื่นกัน พอดีเห็นมีข้าวพี่ 1982 อ๋อ เก็บไว้นานมาก พี่เกิดเลย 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 โอ้ยข้าวดีมาก 1982 บ๊ายบายทุกคนไหนปี2082เนี่ย ข้าวตัวท็อปด้วยนะแม่